สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพันธบัตรของรัฐกันค่ะ so what is a municipal bond Municipal bond is a bond that's issued by a municipality. okay So now you may ask me, what is a municipality? Yeah. It's a city. it's a city โอเคค่ะอย่างแรกเลยนะคะ municipal bond นะคะหรือพันธบัตรของรัฐเนี่ยนะคะก็คือมาจากหน่วยงานหรือในเมืองของประเทศนั้นๆนั่นเองค่ะเพราะว่า municipal เนี่ยหมายถึง city หรือหมายถึงเมืองนั้นๆนั่นเองค่ะ So particularly in America, you have two different governments. You have a state government and you have a federal government, right? So the treasury bonds and bills are being issued by the federal government, but the municipal bonds are being issued by the cities within the states. ค่ะก็คือถ้าในอเมริกาเนี่ยนะคะเราก็จะแบ่งรัฐบาลเป็น2ฝ่ายด้วยกันคือฝั่ง Federal นะคะกับฝั่ง State ค่ะคือถ้าเป็นพวก Treasury Bond หรือสิ่งก่อนหน้านี้นะคะที่กวางพูดถึงในวิดีโอก่อนหน้านี้เราก็บอนพวกนี้ค่ะissue มาจากตัว Federal นะคะแต่ถ้าเป็นจาก State เนี่ยค่ะเขาจะเป็น issue เป็น Municipal Bond แทนค่ะ So states actually in America, many states are bankrupt. Like they've been issuing municipal bonds for a long time, and they really don't have the money to pay those back. So municipal bonds are very common in the U.S., and there's a risk that the state cannot pay it back. ค่ะถ้าเป็น municipal bond นะคะหรือพันธบัตรของรัฐเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงเหมือนกันค่ะอย่างเช่นเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยมีเกิดขึ้นเยอะมากเนื่องจากว่ามีหลาย state ใช่ไหมคะแล้วการเงินเขาก็แบ่งกันดังนั้นตัว state เองนะคะบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะหาเงินเพื่อจะไปคืนกับประชาชนที่เขานำเงินมาจ่ายในบอนด์อย่างเงี้ยให้คืนกับพวกประชาชนได้ค่ะดังนั้นมันก็อาจจะเกิดการเป็น bankrupt เกิดขึ้นหรือการล้มละลายไปเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ So we have actually had cities go into bankruptcy, but you would never see that with the federal government, because the federal government can print more money to pay back the bond. ค่ะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องในเมืองแล้วหรือซิตี้พวกนี้นะคะสเตทที่ออกเป็นพันธบัตรออกมาเนี่ยค่ะสามารถเกิดการล้มละลายเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้วจากทาง Federal นะคะที่เป็นฝั่ง Government ตรงเนี้ยเขาจะไม่เกิดการล้มละลายเกิดขึ้นค่ะเนื่องจากว่าทางรัฐบาลฝั่งนั้นนะคะสามารถผลิตเงินขึ้นมาเพิ่มได้ค่ะหรือ print more money นะคะเพื่อที่จะจ่ายให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ So municipal bonds are used to fund all the services for a city, such as a subway or the bus system, parks, highways, roads, those types of things, infrastructure of a city. ค่ะตัวพันธบัตรของรัฐในตัวนี้นะคะก็จะนำเงินพวกนี้ค่ะที่ได้มาจากประชาชนเนี่ยเพื่อไปหมุนเวียนค่ะแล้วก็ให้บริการกับประชาชนในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางถนนรถบัสหรือว่าตัว facility อื่นๆนะคะที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ And that is a municipal bond. ค่ะและนี่ก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะคะ What is municipal bond ค่ะส่วนใครที่สนใจที่จะดูวิดีโอเพิ่มเติมนะคะอย่าลืม subscribe ใน channel นี้ได้เลยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ